หัวโลงเดี๋ยวกูตีกลางฮักบาบาบไม่แล้วมาจะไม่นี้ก็ไม่มีระเบียบปีไหนก็แล้วทำใจดูหน้อยเอากันตุกฤดูแล้วจะไม่ก่อนมาเขาเอากันเดือนสิบไอ้เบือเดือนสิบเป็นฤดูที่มาติดจัดที่เขาผสมพันธุ์เข้าใจไหมกลั่นมาเอากันเดือนสิบตอนก็รู้แล้วว่าเดือนสิบเอาไม่ได้มันเป็นฤดูรับต่อย่อยเขาจะไม่ออกหลงมาเป็นเปรตเห็นไหมหลังพันวัวเลี้ยมมันในมาเปรตฮันน่ะมีรากกายเบือไม่รู้เรื่องอีเบือนี่กว่าป้าเด้อเดี๋ยวเอากันได้ตุกฤดูกันวันแต่มาเราบุกรู้ว่าคนน่ะหัวคนหัวไม่ใช่เว้นสักคืนนึงไม่มีฤดูเลยก้าพันจ้าวันปลาก็ยังเอาไม่รู้ปลิ้วเอาไม่รู้ปลูกกูยังแปลทุกคืนกูก็อยู่ใต้ต้นหัวต้นรุ่นไม้ด้านมันอีกครับเป็นละคืนแม่เมาย่อเย้ยแล้วเกิดดีถ้าเป็นหัวเป็นไรกว่าป้าพอได้ใกล้ให้นี่มา3 เดือนเกิดจำจ้อนอีมานี่อีมาเมียนี่อีมาเมียนี่อีอุ้งอิงนี่อย่ายำเร่งนึกติดร่างแต่องแล้วไม่เกี่ยวกูเรียกชื่อมึงนี่แม่มจัดเบลอท่านไปอยู่วัดอยู่ปักนึงจินแล้วไหมกับวัดไม่จินวัดกูเจออุ้งอิงจริงแต่กูยังไม่จินวัดแม่มรู้จักกี่ป่าตัวนะมึงอยู่บ้านมึงดีวะบ่ดีวะแรงไม่เข้าเรื่องเลยแรงเที่ยงจัดได้ไตลูกเกิดกรักยังไม่ใจรู้นี่ว่าปอมันตัวน้อยไม่ใจรับผิดชอบพอเกิดมาแล้วกันเราในเหลาซื้อนมให้กินก้องแม่มันกินไม่ตันก็ต้องให้นมให้กินแล้วต้องข้าวให้กินเราตั้งปีเราก็อดอีไตอย่างต้องไปบำเรอมาพอมันตัวน้อยมึงจำได้มั้งไม่เวลาผสมพันธุ์นี่แล้วต้นกินแล้วกันเลยเราเตรียมจำได้ว่าตัวน้อยเราได้เห็นหน้าที่หนึ่งแล้วต้นมันควัดกันนุกเดี๋ยวต้นกินได้ตึงความเป็นจริงนะว่าเราจำได้เพราะเราตัวเมียแฮปปี้จำลังนุกมันแต่งลังมันจะนอนให้มันบวชตู้เตี้ยมันจะเหมือนคนเตี้ยไม่เอ้ยว่าเราจำพวกไม่ได้เว้นบวชตู้ก็เหมือนในมนุษย์เวลาเอากันแล้วปิดตาขันหัวตาปิดเวทหน้าอยู่ยี่มันปีนมาเปลี่ยนนี้ยอบแหล่จริงแสดงว่าไม่ออกแล้วกว่าป้าจำพวกเองไม่ได้จำในพร้อมแต่งต่างลังหรือว่าพวกทูก็มันนะกว่าพ่อตากูไปใจอยู่คุยเก็บดิกระติดกันทูก็เห็นมาจากเราเนี่ยอย่าเล่นว่าควายเดี๋ยวเหนื่อยเลยใจไม่แหลกกันนะกันรู้ว่าโบเรามนุษย์เอาตาทูมาใจทูไม่เอาตาเราไปใจมั้งละอีเบลือดูกูตั้งนอนน้อยเลยตั้มเพื่อมันปลิดตองไงกูวันนี้กูตั้มเพื่อคิดตึงใจเรามั่งเลยมันก็ตากูเลยพูดอะไรแรงมากูได้มาดื้อจะนี่ไม่มีฤดูกาลได้แล้วไม่ใจรู้เรื่องรู้เล่าได้แล้วชาติเวทนาปกติมามันเดือน10นี่ตุกเดือนตุกฤดูกาลโนกันได้ตั้งปีมันเป็นปล่อยเลยเป็นหลงคุณรวยๆแหละที่ว่าป้าลูกป้าก็ไปนอนในห้องกันนั้นตึงเวลาเอากันหนูว่ามารับมันจะรู้ว่ามายกเลยตึงมันมาป่วยแผลพวกเราก็เอาตามตัวเลยจัดบากันตีล่างกันคนมาบ้านนั้นโอ้มั่งไม่ใจตาแต่นอนแล้วแตกเลือดไอ้นี่ไม่เอาเลยนอนเจ้ยตาแต่กินข้าวว้าหนูด้วยนุ้ยว้านุ้ยก็ได้เต็งมานะเต็งมาดาบโยนมาละแล้วมึงเอาใจหนักนะกูเต้ามาเอาใจหนักนะไอ้เต็งนี่ลุงเต็งมาเอาใจอ้อมเบิกปากกันมาดิกันดิต้องไม่ต้องแล้วกูก็ดิไม่ได้ทำรื้อแล้วพ
พอเราไม่เอาก็ว่าเราอยู่เฉยๆไม่เอาพอเราเอาก็ไปเรื่องแล้วก็ว่าเราเอาแล้วนะกูเราต้องลงเงี้ยกูทำปลุกดิเนี่ยให้เอาลูกอ่านอย่าให้เอาไว้แน่จัดเนี่ยทำปลุกก็บอกมาเลยเราได้ทำโต๊ะก็ว่าเวลาเอาไว้แลกคนกันเข้าใจไหมไม่ใจแลกวันนั้นกูจัดตายไอ้นี่ลุงเตียงคนรู้จักเนี่ยเอาโยเฉยๆเข้าใจไหมไว้เอาไอ้เป็นเวลาไปเวลาไหนก็ไปไอ้หนุ่ยมากกับเกลือกูไปเกี่ยวแล้วรูปไอ้หนุ่ยเร็วๆโดนุกตังไม่ได้จริงบัดนี้กว่าบ้าเลยซอยนั่นยากกินเกือกมาดิกินเกือกใจอ่ะจ้ามากินเกือกมันนี่ตายแล้วครับเอ็นรัฐบาลแดกปัดที่ประเทศเปรตมาลุยอ้าวแหละจำในติดร่างกับมาหนุ่ยจริง